ดี๋ยวเมียมันรู้ว่า เอาสไปขวดสไปขวดนึง แต่เราต้องเข้าหลังใครไป ไปไหนเมียมึงด่าไปดิ จะเลิกงานแล้วเมียจะเลิกงานแล้ว เฮ้ยมึงเรียกเมียมึงเลิก5 ทุ่มมันเนี่ยไปโดน เดี๋ยว ไป เมียมันรู้ว่ามันเมา เดี๋ยวอันนี้อามันนะอามันแกล้งนี่เอาสไปเองเลยเป๊ปซี่ คนแกล้งก็ไม่ใช่ มาอย่างน้ำเปล่าน้ำเปล่าหรือสไปโอเลี้ยงโอเลี้ยงเรือน้ำเปล่าโอเลี้ยงเซเว่นเซเว่นนะเนี่ยมายัง เอ้ยเอาสไปให้ขวดสไปให้ขวด เอายังส เข้า ไป เข้าก็ได้ อะไรก็ได้เอาสไปมา เอ้ยต้องมาสไปให้ขวด ไปต้อมสไป สบายหัวสบาย สไปกูเมื่อยเลย